เดี๋ยวนะแล้วทางอีต่อแหลกอะไรเฮี้ยตีชิบหายแล้วกูหลงกลเขาให้แล้วชิโร่ไอ้สัตว์โอ้ยเฮ้ยต้องไม่ใช่ตรงนี้โอ้ชิโร่โตชิบุชิโร่มันจบแล้วเหรอโตชิบุชิโร่